ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะมาทำน้ำหอมนะคะน้ำหอมจากดอกกุหลาบอันนี้ก็คือดอกกุหลาบเนาะแกไปเก็บมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าทำไม่หมดหรอกก็เอามาวางให้มันสวยงามไปงั้นแหละนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มเครื่องดื่มแก้กระหายดับร้อนแล้วก็เป็นยารักษาโรคหัวใจด้วยนะคะทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องนะคะท่านผู้ชมอันนี้ทุกท่านจะเห็นว่าแขกนี่เตรียมหม้อเบิ่มไว้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะทำกับวอดก้ากันนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะเราจะใช้ดอกกุหลาบอยู่ที่6ถ้วยตวงเลยแขกก็กะเอาเนาะทุกคนเราไม่ต้องถึง6ถ้วยตวงก็ได้นะคะเราค่อยๆทำไปลองทำดูก่อนสัก3ถ้วยตวงหรืออะไรอย่างนี้นะคะแขกก็จะกะเอาก็จะขยุ้มใส่ไปเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวสัดส่วนเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้สัดส่วนแล้วเดี๋ยวก็จะลงไว้ให้ในคำอธิบายนะคะแต่วันนี้นะแขกก็เอาสัดส่วนไปนะคะ6 ถ้วยนะคะดอกกุหลาบ6 ถ้วยตวงอันนี้เรามาทำตามที่ใน Google เขาแชร์มานะคะในเพจของเมืองนอกนะคะเขาแชร์มาแล้วก็ลองมาทำตามดูนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าดอกกุหลาบมันเยอะมากนะคะเราก็เก็บมาทำนะคะแค่ก็จะใส่ดอกกุหลาบไปประมาณ6 ถ้วยตวงถ้วยตวงเอากะไปสมมติว่า6 ถ้วยตวงนะคะทุกคนถ้าสำหรับใครอยากทำก็ลดสัดส่วนของวัตถุดิบลงไปตามใจชอบเลยนะคะโอเคเมื่อเราใส่ดอกกุหลาบไปประมาณ6 ถ้วยตวงแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำลงไปอยู่ที่ประมาณ1 ลิตรนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่1 ลิตรค่ะน้ำสะอาดนะคะเดี๋ยวเราใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะประมาณ1 ลิตรหรือว่าเอาให้ท่วมดอกกุหลาบนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้เราทำน้ำหอมไว้ใช้เองแล้วก็อย่าไปฟิกอะไรมากมายนะคะท่านผู้ชมก็แค่ใส่น้ำไปให้ท่วมดอกกุหลาบนั่นเองแล้วเดี๋ยวพอใส่น้ำไปแล้วเรานำขึ้นตั้งไฟนะคะตั้งไฟอยู่ที่2 ชั่วโมงค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากเดือดแล้วนะคะพอเราตั้งไฟแล้วนะพอน้ำเดือดแล้วเราก็เบาไฟลงมาแล้วตั้งเคี่ยวต่อไป2 ชั่วโมงแล้วอย่าลืมหาฝาหม้อปิดเอาไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็นำไปตั้งไฟเลยค่ะนะคะตอนนี้นะคะเราก็นำหม้อของดอกกุหลาบนะคะขึ้นตั้งไฟแล้วนะคะอันดับแรกนะคะเราเปิดไฟแรงก่อนเลยค่ะเปิดไฟแรงก่อนเลยเนาะพอน้ำเขาเดือดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเบาไฟลงนะคะหาฝาหม้อมาปิดเอาไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งค่ะโอเคนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะแขกก็ปิดฝาหม้อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเราก็จะปล่อยไว้จนเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเบาไฟลงมาต้มทิ้งเอาไว้แบบนี้2 ชั่วโมงนะคะท่านผู้ชมเมื่อน้ำเดือดแล้วเบาไฟลงมาแล้วเคี่ยวต่อไป2 ชั่วโมงค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้นะคะแต่ว่าแขกไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมหรอกนะอันนี้แขกกำลังจะทำน้ำหอมนะคะน้ำหอมของดอกมะลิฝรั่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปอันนี้เป็นการทดลองทำดูก่อนนะคะถ้าหากว่าทำไปแล้วมันใช้ได้ดีแล้วหรือยังไงนะแขกก็จะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะค่ะทุกคนอันนี้ก็คือน้ำกุหลาบที่เราต้มผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วเราปิดไฟแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนำมากรองแล้วนะคะอันนี้ก็คือน้ำกุหลาบที่แขกกรองเสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะว่าเราจะเอาไปขึ้นเป็นน้ำหอมแบบไหนนะคะแขกขอเอาไว้นี่ออกก่อนเนาะแขกจะทำอยู่ที่2 ถ้วยตวงนะคะท่านผู้ชมเราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่2 ถ้วยตวงค่ะเราจะใช้น้ำกุหลาบอยู่ที่2 ถ้วยตวงนะคะแขกก็ขอตวงก่อนเนาะ2 ถ้วยตวงนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ
เยอะนะคะเยอะโอเคตอนนี้เราก็ได้น้ำกุหลาบมา2 ถ้วยตวงแล้วเนาะพอเราได้น้ำกุหลาบมา2 ถ้วยตวงแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใส่วอดก้าลงไปค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะน้ำหอมสูตรนี้นะแขกจะใช้วอดก้าค่ะแขกจะใส่วอดก้านะคะคุณมีวอดก้าแบบไหนก็ใส่ลงไปนะคะเราจะใส่วอดก้าลงไปอยู่ที่3 ช้อนโต๊ะค่ะใส่วอดก้าลงไปอยู่ที่3 ช้อนโต๊ะนะคะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะเราใส่วอดก้าลงไปอยู่ที่3 ช้อนโต๊ะนะคะจริงๆทำได้ไม่ยากนะคะถ้าคุณมีกุหลาบสีที่จางกว่านี้คุณก็ใส่สีจางกว่านี้ลงไปนะคะแล้วก็คนผสมหน่อยนะคะคนผสมให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่งหลังจากที่เราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะสิ่งที่จะใส่ลงไปอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะใส่กีเซอรีนเหลวนะคะลงไป4 หยดค่ะโอเคเมื่อใส่กีเซอรีนเหลวลงไป4 หยดแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราก็ในขั้นตอนที่ทำนี้คุณต้องปล่อยให้น้ำกุหลาบนี้เย็นก่อนนะคะกรองเสร็จแล้วก็ปล่อยวางทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะไม่ควรที่จะทำตอนที่น้ำกุหลาบยังร้อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหัวน้ำหอมที่เราใส่ไปนะถ้ามันร้อนเกินไปนะมันก็จะระเหยไปกับน้ำร้อนหมดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำหอมเลยค่ะท่านผู้ชมจากนั้นเราก็จะมาใส่หัวน้ำหอมกลิ่นกุหลาบเลยนะคะแขกจะใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นกุหลาบลงไปอยู่ที่10 หยดในขั้นตอนการใส่หัวน้ำหอมในถ้าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยกลิ่นนะคะอยู่ที่คุณชอบนะคะว่าคุณชอบกลิ่นที่หอมแรงเกินไปคุณก็สามารถใส่ได้ตามชอบนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแขกก็จะลองใส่ไปอยู่ที่ประมาณ10 หยดก่อนนะท่านผู้ชมกลิ่นนี้แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะน้ำหอมใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบของคุณเลยค่ะสรุปแล้วแขกก็ใส่ไปประมาณ15 หยดเลยนะใส่ไปเยอะมากนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีกลิ่นที่หอมนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะคนเลยค่ะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะทำได้ไม่ยากแต่ที่แน่ๆในขณะที่คนนี้นะกลิ่นหอมนี่หอมฟุ้งกระจายมากๆเลยค่ะคนให้น้ำหอมกลิ่นน้ำหอมเข้ากันดีนะคะท่านผู้ชมทำได้ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่นี้เราก็จะมีน้ำหอมเอาไว้ใช้แล้วนะคะมีขวดแบบไหนก็นำขวดสเปรย์นะคะขวดสเปรย์น้ำหอมนะคะมาใส่เอาเก็บไว้ใช้นะคะจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าน้ำหอมที่ทำแบบนี้นะคะไม่ควรเอาไปฉีดลงบนเสื้อผ้านะคะเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เสื้อผ้าของเราเป็นด่างๆรอยด่างได้นะคะเราสามารถจะฉีดได้ตามผิวพรรณของเราค่ะคนกลิ่นของเขาให้น้ำหอมนะคะกระจายไปทั่วๆนะคะเมื่อเราคนจนได้ที่แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะวางทิ้งไว้ในเหยือกแก้วแบบนี้ค่ะ15 นาที10 ถึง 15 นาทีนะคะเพื่อให้กลิ่นของวอดก้าระเหยออกไปนะคะท่านผู้ชมนะคะเมื่อคนเสร็จแล้วก็วางทิ้งไว้เลยค่ะ10 ถึง 15 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยหาขวดมากรอกใส่น้ำหอมเอาเก็บไปใช้นะคะท่านผู้ชมมีขวดสวยๆแบบไหนก็นำมาใส่น้ำหอมเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะวางปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะหลังจากที่เราวางปล่อยทิ้งเอาไว้ประมาณ10-15 นาทีแล้วนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็หาขวดสเปรย์ที่สะอาดเลยค่ะคุณมีขวดสเปรย์แบบไหนก็หาขวดแบบนั้นมาใส่เก็บน้ำหอมเอาเก็บไว้ใช้เลยนะคะน้ำหอมกลิ่นนี้นะคะหอมมากๆเลยค่ะหอมติดทนมากๆเลยนะคะก็
ก็ลองไปทำใช้กันดูนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นน้ำหอมที่ทำจากดอกกุหลาบสดนะคะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมีมาแบ่งปันวิธีทำน้ำหอม จากน้ำมันหอมระเหยที่ทำกับแอลกอฮอล์ 96% ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ